บริษัทมหาชน ครับ อยู่ดีให้เราไม่เคยมีให้บุคคลภายนอกกู้อะ ครับผม เอาอย่างนี้แล้ว ครับ ดอกเบี้ยเราอธิบายไม่ได้คือเราทำให้มันครบทุกขั้นตอน โอเค เดี๋ยวสแกนตัวสำเนาบัตรประชาชนกับสำเนาทะเบียนบ้านของนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวจะได้เอามาให้ทีมเขาทำไอ้ตัวร่างสัญญาที่จะต้องเดินกันต่อ โอเคครับผม